ประมาณนี้นะคะ เราจะไปเดินดูน้ำตกกันค่ะเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในโลกนี้จ๋าเราจอดรถแล้วแล้วเราก็กำลังจะไปซื้อติเกตนะคะ ซื้อตั๋วเข้าไปชมน้ำตกนะคะโอเควันนี้อากาศหนาวแต่เมืองน่ารักมากเลยมีบ้านบนเขาบ้านน่ารักนะลูกมีที่นี่จะเป็นเมืองเก่าแก่ที่เขาทำนาฬิกาไม้นาฬิกานกติ๊กตอกตรงไหนมีอัวซูโอเคเราไปดูกันค่ะตรงนี้เขาเตรียมไฟไว้สำหรับคริสต์มาสสวยมากเข้าค่ะพี่มาดีอยู่ตรงนี้ค่ะพี่มาดีจะไปไหนวันนี้ไปดูน้ำตกแล้วก็ไปให้อาหารกระรอกตรงนี้ด้วย No, par là. We don't have to go this way. Look the sign. Can you see the sign? Okay. Say easy way, this way, hard way, another way. Okay. No, I Easy take way. the easy way. ไปเดินค่ะ Ouais, sinon on devrait faire quelqu'un avec la caisse. ค่ะถึงแล้วน้ำตกขอแม่ถ่ายรูปก่อนนะคะเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ Allez les filles. Vous pouvez le monter là-haut si vous voulez.
ในนั้น อันนี้เอาไว้ให้กระรอก เป็นถั่วเอาไว้ให้กระรอกถ้าเราเจอ โอเค ถ้าเราเจอนะ ไป เดินต่อไปค่ะ ยังไม่ถึง Already. กระรอกอยู่ตรงไหนลูก Autumn colorful. Anyway. กระรอกอยู่บนต้นไม้ มันไม่ลงมาเลยแล้วเราจะให้ถั่วได้ยังไงเนาะ อะไรนะก็จะสิ
ป๊าป๊าโยนถั่ว On va voir s'il descend la chercher. On mange une carotte. Ah tiens, il la mange. Ah, il a pris la tienne. Super. Allez, laissez. soda. It's it. We do. You go to waterfall today. แอ How น are you going to do? เป็นยังไงบ้าง อ๋อ มีกระลอก On a donné à manger aux écureuils. Là, Il y a une abeille. แล้วพี่มาดีได้ให้กระลอกไหม Yes. ไหน มียังมีอยู่ โอ้ยังเหลือตัวอยู่เลย แล้วเราต้องหาให้เจออีก ถ้ามีอีกให้อีก โอเค ไป ตอนนี้เราจะลงแล้วนะคะอ๋อนี่ทางลงของเรา Alright.
Allez, va-dedans. Bon, allez. I look to the